สวัสดีครับพวกกระช่องเออีกแล้วนะครับวันนี้นะมา DIY นะครับเป็นงานไม้นะง่ายๆนะครับก็แนวคิดก็คือว่าด้านบนนะครับจะไว้วางสิ่งของพวกแก้วก็ได้หรือจะเป็นเครื่องปรุงหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ด้านล่างนะไว้แขวนนะครับไว้แขวนพวกแก้วไว้แขวนจิปาถะนะครับเครื่องตักเครื่องครัวอะไรพวกนี้นะฮะเราไปรับชมวิธีการทำเอาละครับหลังจากนั้นพอด้านตรงกลางแห้งสนิทอยู่แล้วนะครับคราวนี้เรามาติดตรงนี้นะหรือใครจะยิงตะปูซ้ำก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะนี่ครับนี่นะครับก็หลังจากเราเตรียมชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราก็มาเริ่มทำสีแต่อันนี้เนี่ยผมลงไปแล้วชั้นหนึ่งนะสีที่ใช้นะครับก็จะเป็น TOA นะเป็นสีอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ใส่ทินเนอร์ของเขาถ้าเราไม่ใช้ทินเนอร์เขาเนี่ยถ้าใช้ทินเนอร์อื่นนะมันจะไม่เงานะครับสีมันจะออกเป็นด้านๆนะเสร็จแล้วพอเราทาไปชั้นหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็กระดาษทรายมาเก็บเสี้ยนมันนะครับเนี่ยพอทาแล้วมันจะมีเสี้ยนอย่างนี้นะแล้วก็กระดาษทรายมาเก็บเสี้ยนนะเก็บดินจากนั้นก็ผสมที่นี่นะครับผมใช้เป็นสีอุตสาหกรรมนะครับจะใช้พ่นก็ได้จะใช้ทาก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะฮะแต่ถ้าต้องการความละเอียดสูงงานเนียนๆเนียบๆก็อาจจะต้องใช้พ่นเอานะครับแต่สำหรับงานนี้ผมไม่ได้ต้องการความละเอียดสูงมากนะก็ปานกลางก็ใช้ทาก็ได้ครับนี่สีอุตสาหกรรมของ TOA
ครับเป็นเบอร์นี้นะครับโอ้โหเบอร์แย่แล้วไปบอกก็สีอุตสาหกรรมครับใช้ได้นะฮะเบอร์ไม่เห็นแล้วนะฮะครับผสมด้วยทินเนอร์นะครับก็อัตราส่วนสักครึ่งประมาณ2ชั้นนะครับชั้นแรกก็ผสมเยอะหน่อยก็ได้ครับบางๆหน่อยมันจะได้ซึมเข้าดีนะครับเราก็ใช้โซ่ไปเลยเดี๋ยวมันยังโอเคได้ครับอันนี้เป็นวิธีแบบบังก้นนะแบบนี้เนี่ยก็ยกอากาศอันเนี้ยมันอยู่ในห้องครัวใช่ไหมแล้วอย่างนี้อันนี้เราใช้สีอะไรคะอันนี้เป็นสีสะท้อนแสงเป็นสีสเปรย์เนาะสีสเปรย์อาจจะพ่นยากนิดนึงมังคุดละมุดลำใหญ่เลยอันนี้แอปเปิ้ลป่ะคะเดี๋ยวให้มันแห้งแล้วก็ลงเคลียร์ซับอีกทีนะครับแต่ถ้าไม่อยากได้ฟุ้งแบบนี้นะก็ง่ายๆก็คือว่าเราอาจจะใช้สติกเกอร์ตัดหรือว่าอะไรประมาณนี้ที่มันติดลงไปแนบเลยแต่นี้ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เลยทำเล็กๆน้อยๆเล่นๆก็จะได้มางานประมาณนี้เอาละครับจากนั้นเรามาเริ่มติดตั้งกันนะครับสามารถไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะครับวิธีการติดตั้งการเจาะแบบไม่มีฝุ่นนะครับจากนั้นเราก็เริ่มกันเลยครับใส่ปุ๊บใส่เข้าไปอย่างนี้ครับต่อนี่ไม่ใช้ต้องออกก่อนเสร็จแล้วก็นำมาติดตั้งครับโอเคเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับอันนี้ผสมคราวนี้เราจะสามารถแขวนอะไรก็ได้นะฮะแขวนอุปกรณ์ตัดเซรามิกของเรานะครับข้างบนก็ยังสามารถวางพวกของที่จะกิฟได้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับยังไงหวังว่าคงเป็นหนึ่งไอเดียนะฮะดีๆสำหรับวัสดุเหลือใช้นะครับที่ว่าเราสามารถนำมาทำเป็นประโยชน์ได้นะโดยไม่ต้องทิ้งเปล่ากันไปนะครับบวก
ความมุ้งมิ้งไปนิดหน่อยนะขอบคุณมากครับยังไงอย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ